อยากได้มะม่วงพันดกปลูกแก้วขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อดกกระดกง่ากระสิฮักพี่น้องเอ้ยเก็บมะม่วงสอยมะม่วงกินมะม่วงขายมะม่วงหน้าคุณยายแดงกำลังจะเป็นมะม่วงอยู่แล้วค่ะโอ้ยพี่น้องค่ะมาเบิ่งไหมคะนี่มันเหม็นมะม่วงอยู่บ่คะมันเหมือนมะม่วงในจินตนาการเลยค่ะมันเป็นอะไรที่สวยมากค่ะลูกสีเขียวๆอุ่นตู้อ่อนต้อนอยู่ค่ะพี่น้องขาปีนี้มันออกผลผลิตให้คุณยายแดงเต็มๆเลยค่ะมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณยายแดงไม่มีเวลาว่างเลยค่ะตื่นเช้าก็ต้องมาเก็บมะม่วงสอยมะม่วงขนมะม่วงขึ้นรถค่ะเอาไปขายด้วยค่ะโอ้หุยค่ะพี่น้องขาฮ้อนกะฮ้อนเมื่อยกะเมื่อยค่ะแต่คุณยายแดงก็ต้องทำค่ะเดี๋ยวมันสิล่นมดคุณยายแดงเสียดายค่ะเสียดายเสียดายค่ะปลูกมะม่วงบ่เป็นหมากกระจมเป็นดอกหลายกระจมคือคุณยายแดงนี่คนมะม่วงขึ้นรถเต็มรถหนึ่งความมันเมื่อยไปขายได้เงินน้อยหน่อยแต่บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องคุณยายแดงยังหลายอยู่คุณยายแดงก็ไปแจกพี่แจกน้องค่ะขายถูกๆก็ขายค่ะมะม่วงไม่ได้ขายเราค่ะเราขายมะม่วงค่ะแม่นบ่คะพี่น้องค่ะอากาศมันฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะคุณยายแดงเลยจมไปในจักหน่อยค่ะปลูกโลดค่ะพี่น้องอย่ามาฟังคุณยายแดงเด้อปลูกพริกก็ได้กินพริกปลูกมะเขือก็ได้กินมะเขือค่ะบ่ได้ซื้อถึงสิบ่ได้ค้ำได้ขายเฮาก็ได้กินในครอบครัวค่ะเก็บเงินไว้ค่ะพี่น้องค่ะหาเจ็บหาไข่เฮากะสิได้จุกเงินอันนั้นแหละมาใส่ค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อใหม่คุณยายแดงสิพาไปเบิ่งสวนไปเที่ยวสวนคุณยายแดงค่ะมื้อนี้คุณยายแดงเฝ้าไปเก็บมะม่วงค่ะตื่นเช้ามาซากกระจังว่างเวียนอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิไปให้จักสิไปนาจักสิไปฮดสวนจับกระบุงใส่กระต่ายอยู่โอ้ยซั่นละมันหลายเวียกหลายงานเฮ็ดหยังนำกับบ่ทันแจ้งก่อนเลยถ้าอยากแจ้งก็ได้ตะเว้นกับพาวละขึ้นเร็วฮ้อนกะฮ้อนบ่แดดมาก็ได้พี่น้องเอ้ยงานหลายเวียกหลายเป็นเศร้าให้เศร้าสวนนี่เอาไปเอามาได้มาเก็บมะม่วงคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาขนมะม่วงคือเก่าเห็ดไปนี่ละพี่น้องเอ้ยซ้ำเห็ดได้มันเห็ดบ่ได้แล้วก็นอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ